ฟังมุมมองของนักวิชาการที่มีต่อปัญหาวิกฤตหนี้ของทางกลุ่มยุโรปมาก็หลายมุมมองด้วยกันนะครับแต่วันนี้พิเศษจริงๆครับคุณวินรัตน์ เลาหภคกุลมีโอกาสได้ไปสัมภาษณ์พิเศษเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ประจำปี 2544 มาฝากกันนะครับกับศาสตราจารย์โจเซฟ สติกลิตนะครับเขาจะมองปัญหานี้อย่างไรลองฟังคำตอบกันดูฮะ Professor, how bad is the world economy? Well, there's a lot of risk right now. The main source of risk is in Europe, the euro crisis. And it's not just Greece. The real problem is the Spanish banking system, the level of debt in Italy, Ireland, Portugal. So it's, while the focus right now is on Greece, it's much, much broader. I believe it's the fundamental structure of the euro, which is problematic. At the same time, the United States is not doing very well. It's growing better, but not fast enough to create new jobs for the new entrants in the labor force, let alone to bring down the unemployment of 23 million Americans who would like to get a full-time job and can't get one. And the United States faces enormous political risk about sustaining the economy because of the end of the Bush tax cut, end of the payroll tax cut, sequestration, debt crisis. So we have, in the United States, also enormous amount of risk. Okay, this is a very grim outlook of the world economy. So are you saying we are only at the beginning of a huge hurricane that is coming? What we see in Greece is only the beginning. Well, the way I look at it is maybe a little bit longer term. I sometimes think about what would happen, life be like if back in the 30s. The Depression began, at least some people talk about it, with the stock market crash in 1929. And things got worse, and then Roosevelt came with the New Deal, and things got better. And then 1937, there was a concern about austerity, and things got worse again. So you got up and down until finally World War II got us out. I think we're in a way in a similar period. The crisis began, breaking of the bubble in 2007, Lehman Brothers 2008, Euro crisis began 2010, 2011, continuing 2012. So I view this as not the beginning, but sort of the middle, or maybe the first third, and maybe the middle of a clear, protracted period of difficulties in the advanced industrial countries. For the European crisis right now, especially Greece, how do you think it will end? I think, this is as much politics as economics. And the politics is, will Europe provide the reforms, the kind of assistance that Greece needs? There are fundamental problems with the institutional arrangements, the reforms, the actions taken in December made things worse, I think. The commitment to austerity brings the economy down, weakens it, makes it more difficult for Greece to pay the debt as the rest of Europe gets weaker, goes into recession. So in my mind, Europe has a lot to do. It could save Euro. It could enable Greece to stay on, but political bets are that it's just 50-50. What would happen to the world if Greece actually pulls out of the Eurozone? If we're only Greece that were at stake, I don't think a great deal. There'll be a lot of turmoil in the short run. It's a country of 10 million and Europe of 300 million. Right. People would have to adjust. Contracts would have to be written. The real problem is Spain, Italy, Ireland, Portugal. So the real problem is that these other countries are facing difficulties as well. And while all the attention right now is focused on Greece,
if Greece leaves, all the attention will focus on the next country. And so, in my mind, it's not Greece that we need to be worried about. It's the other countries, especially the big ones like Spain, Italy. Exactly. นี่เป็นแค่น้ำจิ้มก่อนคุณผู้ชมฮะสำหรับเจ้าของรางวัลโนเบลสาขาเศรษฐศาสตร์ปี 2544 นะครับคุณผู้ชมรอติดตามฉบับเต็มได้ในรายการมองเรามองโลกวันอาทิตย์นี้ตอน 3:30 น.กับการสัมภาษณ์โจเซฟซิกลิตนะครับอย่าลืมวันอาทิตย์นี้ 3:30 น.นะฮะพลาดไม่ได้เด็ดขาดเลย ครับ นะคะมาส่งท้ายนะคะสุดสัปดาห์ของเราในช่วงของ Marketing กวนนะใครหลายคนที่ชอบไปท่องเที่ยวต่างจังหวัดเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยก็ชอบไปพักโรงแรมแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้พฤติกรรมผู้บริโภคเนี่ยเปลี่ยนไปนะจะไปพักบ้านพักตากอากาศแทนนะคะไม่รู้ว่าทำไมถึงเปลี่ยนไปแบบนี้นะคะเดี๋ยวไปดูกันในช่วงของ Marketing กวนนะคะเราสองคนและทีมงานลาคุณผู้ชมไปเลยนะคะสวัสดี สวัสดี ค่ะ ครับ ใครๆก็พูดแต่เรื่องคำว่าบูติกเนี่ยคุณผู้ชมถ้าจะย้อนหลังจริงก็ประมาณ400 ปีเพราะมันเป็นคำที่มีมานานและเป็นภาษาฝรั่งเศสแต่ตอนนี้จากบูติกโฮเทลที่มันใหญ่ๆหรูๆลักซ์รี่เนี่ยตอนนี้ทุกคนทั้งโลกไม่เอาแล้วทุกคนกำลังแห่จานปีเตอร์แห่กันไปพักบ้านที่เป็นบ้านไม้เก่าๆแล้วก็ตกแต่งสวยๆมีวินเทจมีโมเดิร์นมีคลาสสิกมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยแล้วก็บ้านที่เป็นบูติกเฮาส์ที่เขาเรียกกันเนี่ยมักจะมีไม่เกิน7 ห้องแต่ว่าแต่ละห้องเนี่ยจะต้องมีการดีไซน์ที่ไม่เหมือนกันสมัยก่อนเขาเรียกบูติกโฮเทลถูกต้องแต่ตอนนี้แมกกาซีนทั้งแวดนะครับทั้งโมโนเคิลเขาบอกว่าเขาขอใช้คำว่าบูติกเฮาส์ที่มันจะดูเล็กลงมาแม้ว่าคำว่าโฮเทลก็จะเหมือนอะไรก็ได้แบบอย่าคิดว่าบูติกต้องแพงนะไล่ตั้งแต่600 บาทจะมีไปถึงหลายหมื่นบาทก็มีใช่เพราะฉะนั้นมันอยู่ที่ว่า classification ว่าเหมาะอะไรกับเราแต่ผมคิดว่าตอนนี้แนวที่เป็นบูติกเนี่ยกำลังเริ่มดังแล้วประเทศหนึ่งนะฮะอยากจะยกตัวอย่างนะประเทศเกาหลีเนี่ยที่มาภูเก็ตเนี่ยเป็นนักท่องเที่ยวที่สร้างรายได้ให้ภูเก็ตอย่างมหาศาลเลยนะปรากฏว่านักท่องเที่ยวของที่ภูเก็ตนักท่องเที่ยวของเกาหลีที่เข้าไปภูเก็ตเนี่ยเป็นพวกมาฮันนีมูนทั้งนั้นหรือมาเพื่อกิจการโดยเฉพาะแต่เป็นไปได้ไหมว่าคนที่ไปพักบูติกเฮาส์เนี่ยอาจารย์ปีเตอร์กันหรือคุณผู้ชมหรือผมเนี่ยคนที่พักบ้านไม้เก่าๆมีคอนเซปต์แบบนี้ความเรียบง่ายพื้นที่ก็ไม่ได้กว้างขวางกว่าโรงแรมแสดงว่านี่เป็นยุคที่คนทั่วไปหรือว่านักเดินทางรู้สึกเบื่อหน่ายรู้สึกว่าฉันไม่อินแล้วกับการที่ต้องไปเข้าออกตามแบบแผนของโรงแรมเข้าอยู่ที่อยู่อาศัยที่มันมีความเป็นทางการเยอะๆอย่างเช่นโรงแรมเพื่อคือคนเริ่มปฏิเสธโรงแรมและเปิดรับอะไรที่มันดูสบายๆและการที่มันมี7 ห้องแต่ละห้องก็ไม่เหมือนกันนี่เป็นแบบนี้นี่เป็นแบบนี้คลาสสิกวินเทจฮิปฮอปชอบไม่ชอบเขาต้องการประสบการณ์ที่เปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับและประสบการณ์นั้นเป็นตัวส่อให้เกิดอารมณ์และประสบการณ์เป็นตัวสอนให้อารมณ์โรแมนติกอารมณ์แหมเพลิดเพลินอารมณ์ที่เข้าซึ้งถึงปรัชญาคุณและประสบการณ์นี่มันเกี่ยวกับประสบการณ์ป่ะเพราะว่ามันมีอารมณ์นะแต่ละห้องมันเกี่ยวกับประสบการณ์การงั้นถ้าสุดท้ายแล้วเนี่ยห้องมี7 ห้องผมเสนอเลี้ยงอาจารย์คืนหนึ่งให้อาจารย์พาใครไปก็ได้ห้องมี7 ห้องฮิปฮอปคลาสสิกวินเทจโมเดิร์นอะไรให้อาจารย์เลือกห้องในห้องหนึ่งอาจารย์จะพักห้องไหนแล้วด้วยเหตุผลอะไรเลือกเลยวินเทจเรียบง่ายไม่เล้าใจคลาสสิกก็ริ้วๆสวยๆอาจารย์ให้เลือกมาเลยว่าถ้าอาจารย์จะพักห้องหนึ่งอาจารย์จะพักห้องอะไรแล้วคุณผู้ชมลองถามดีนะว่าถ้าจะพักสักห้องหนึ่งจะพักห้องคอนเซ็ปต์ของอะไรมีโรงแรมบูติกอันนึงที่ผมชอบนะครับที่มันตั้งชื่อนะครับว่าอยุธยาสุโขทัยนะน่านเจ้าเรื่องอื่นผมชอบมากเลยและผมจะพักโรงแรมอย่างนั้นนะเพราะว่ามันพูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์นะฮะในแต่ละห้องเลยนะแล้วเราก็อยากจะทราบซึ้งกับประวัติศาสตร์ไทยอยากจะใส่ชาดาและขี่มอเตอร์ไซค์แต่ยังถ้าเกิดของคุณเกียงนะต้องพักอะไรครับผมว่าคุณเกียงต้องเปลี่ยนชื่อเป็นนะไม่ใช่เกียงแล้วมั้งกามมากกว่ากามใช่ไหมกามใช่ไหมกาม